ฟังปลานูวิดีโอทะเลหมอกยามเช้าของเขื่อนราชประภาเออขอบอกเขาเก่งขึ้นเลยทีนี้ก็ตัดเป็นเส้นเลย ใช่ มันจะเด่นขึ้นเลยประเด็นก็ถูกตั้มเขาโผล่สวยเว้ย นั่นแหละเหลือไม่ทันต้นข้างหลังเลยกันเพื่อนทุกวันเลยไอ้ปันวื้อโอ้นกปลานุ่นหน้าเพื่อแต่ตรงนี้หรือเม่นเข้า